เพิ่งหน้าตาก่อนนะครับนะครับกระเพราทะเลไม่เผ็ดนะครับ เดี๋ยวไข่ดาวครับผมลงเลยนะครับให้เบิ่งหน้าตาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่นะครับเป็นอันเสร็จ